นี่ไงฮะภาพช้ามาแล้วครับภาพรีเพย์ครับหัวใจนักสู้ยูเครนครับทั้ง 20 ฝีพายนี้ครับถึงแม้เรือจะจมไปทั้งลำครับเหลือแค่หัวกระหางมังกรครับแต่ยังคงพายไม่หยุดครับท่านผู้ชมครับนี่คือเสียงเชียร์เสียงโห่ร้องให้กำลังใจยูเครนครับจนกระทั่งเข้าเส้นชัยครับนี่คือสุดยอดของคำว่า Spirit of Sport ครับน้ำใจแห่งนักกีฬาครับไม่มีอะไรมาขัดขวางความพยายามของคนได้จริงๆครับต้องชื่นชมยูเครนมาในโอกาสนี้ด้วยครับสู้ๆครับยูเครนครับหวังว่าสันติจะมีแด่ยูเครนเร็วนี้ครับมีความสุขทุกคนครับサーフィンだ。何してんの